ประเภทของเนื้อเค้กนะคะก็มีอยู่2แบบหลักๆนะคะคือเนื้อเค้กที่แน่นชุ่มฉ่ำเนยอย่างบัตเตอร์เค้กกับเนื้อเค้กที่เนื้อนุ่มเบาหน่อยอย่างเช่นสปันเค้กแล้วก็ชิฟฟ่อนเค้กค่ะเนื้อสัมผัสของเค้กนะคะจะแน่นหรือเบาขึ้นอยู่กับสัดส่วนของวัตถุดิบและวิธีการตีส่วนผสมให้ขึ้นฟูที่แตกต่างกันค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเนี่ยจะมาทำเค้กให้ดูทั้ง3แบบแล้วก็จะมาปิดท้ายด้วยการบอกว่าเค้กแต่ละแบบเนี่ยเหมาะกับการแต่งหน้าแบบไหนค่ะเริ่มกันที่สปันเค้กค่ะเป็นเนื้อเค้กที่มีไข่เป็นส่วนผสมหลักนะคะเป็นเนื้อเค้กที่ทำง่ายมากนะคะเพียงแค่มีส่วนผสมไข่ไก่แป้งแล้วก็น้ำตาลก็สามารถทำเค้กได้แล้วนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเนื้อเค้กที่มีส่วนผสมน้อยมันไม่มีไขมันเลยเนื้อเค้กก็จะมีความแห้งเหมือนกับขนมไข่ค่ะแต่ว่าปัจจุบันนะคะเราก็จะมีการปรับโดยการใส่เนยนมสดผงฟูหรือว่ากลิ่นวานิลลาเข้าไปเนี่ยทำให้เนื้อเค้กเนี่ยนุ่มฟูเบาแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสปอนเค้กกันเลยนะคะอุ่นเตาอบที่180องศาไฟบนล่างค่ะแล้วก็หาพิมพ์แบบนี้นะคะประมาณ1ปอนด์หลังจากนั้นเราจะเอากระดาษไขมาปูในพิมพ์ให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะเริ่มที่ทาเนยบางๆให้ทั่วพิมพ์ปูกระดาษไขด้านก้นพิมพ์แล้วก็ด้านข้างพิมพ์แบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะร่อนส่วนผสมของแห้งเตรียมเอาไว้ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะห้ามข้ามเด็ดขาดเพราะว่าการร่อนเนี่ยจะช่วยทำให้แป้งเนี่ยกระจายตัวได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีเนื้อเนียนละเอียดค่ะที่สำคัญก็คือจะช่วยให้อากาศเนี่ยเข้าไปในเนื้อแป้งทำให้แป้งโปร่งเบาแล้วก็ละเอียดมากขึ้นค่ะสปันเค้กเป็นเนื้อเค้กที่ฟูเบาด้วยการตีไข่ทั้งฟองกับน้ำตาลจนขึ้นฟูค่ะดังนั้นไข่ไก่เป็นส่วนสำคัญเราจึงต้องใช้ไข่ไก่ที่สดใหม่ค่ะและต้องเป็นไข่สดที่อุณหภูมิห้องด้วยนะคะจะช่วยให้ตีได้ขึ้นฟูได้ง่ายค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวไข่ค่ะหลังจากนั้นจะค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไปใช้เวลาตีทั้งหมดประมาณ10นาทีจนไข่ไก่ขึ้นฟูค่ะการตีไข่ไก่กับน้ำตาลจะเป็นการช่วยเก็บฟองอากาศระหว่างที่ตีค่ะจะเห็นเป็นฟองอากาศเล็กๆแบบนี้ตีไปเรื่อยๆจนไข่ไก่ขึ้นฟูเป็นฟองสีนวลและเนื้อข้นประมาณนี้ค่ะตามด้วยส่วนผสมแป้งที่ร่อนเอาไว้แล้วหลังจากนั้นก็ใช้พายางตะล่อมให้เข้ากันอย่างเบามือค่ะจากนั้นผสมนมสดกับเนยละลายแล้วก็คนๆเร็วๆให้เข้ากันค่ะเราจะเทส่วนผสมนมอุ่นๆลงไปในเนื้อแป้งนะคะย้ำว่าต้องอุ่นๆนะคะจะทำให้เนยกับแป้งเนี่ยเข้ากันได้ดียิ่งขึ้นค่ะเทใส่พิมพ์แล้วเกลี่ยหน้าเค้กให้เรียบเนียนค่ะอย่าลืมเคาะไล่ฟองอากาศด้วยนะคะแล้วนำอบที่อุณหภูมิ180องศาเป็นเวลา40นาทีค่ะข้อควรระวังในการทำสปอนเค้กนะคะก็คือหลังจากที่เราผสมเนยแล้วก็นมลงไปแล้วควรนำเข้าเตาอบทันทีค่ะเพราะว่าถ้าทิ้งเนื้อเค้กเอาไว้นานไขมันในเนยเนี่ยจะทำให้ฟองไข่ที่เราสู้อุตสาห์ตียุบตัวลงค่ะอีกข้อที่สำคัญมากๆสำหรับการอบเค้กนะคะคือห้ามเปิดเตาอบระหว่างที่เนื้อเค้กกำลังขึ้นฟูค่ะเพราะว่าความร้อนในเตาเนี่ยจะลดลงแล้วก็ทำให้เนื้อเค้กยุบตัวลงได้ค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาเค้กออกมาเช็คความสุกนะคะด้วยการเอาไม้จิ้มฟันลองจิ้มดูค่ะถ้าไม่มีเศษของเนื้อเค้กติดขึ้นมาแฉะๆเนี่ยแปลว่าเนื้อเค้กสุกแล้วค่ะนำเค้กออกจากพิมพ์วางคว่ำบนตะแกรงแบบนี้เลยค่ะดึงกระดาษไขออกแล้วพักเค้กไว้ให้เย็นตัวลงค่ะสัมผัสได้เลยค่ะว่าเนื้อเค้กต้องนุ่มฟูมากแน่ๆถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่าเค้กมีรูพรุนทั่วกันทั้งชิ้นเลยค่ะลองกดดูก็ได้ค่ะเค้กจะนุ่มเด้งเหมือนฟองน้ำแบบนี้เลยสูตรที่2เป็นเค้กเนื้อแน่นอย่างบัตเตอร์เค้กค่ะเนื้อเค้กจะนุ่มเนียนชุ่มฉ่ำและก็หอมเนยสุดๆเพราะมีส่วนผสมของเนยเป็นหลักค่ะ
วิธีทำนะคะเริ่มจากอุ่นเตาอบที่160องศาไฟบนล่างแล้วก็เตรียมพิมพ์แบบเดิมค่ะคือปูกระดาษไขด้านล่างแล้วก็ด้านข้างพิมพ์แต่ว่าสิ่งพิเศษนะคะก็คือเราต้องเตรียมน้ำร้อนสำหรับอบหล่อเนื้อเค้กด้วยค่ะบัตเตอร์เค้กจะใช้เนยเยอะและต้องเป็นเนยสดที่ยังเย็นแต่เนื้อนุ่มเวลานำไปตีจะขึ้นฟูได้ง่ายค่ะเราจะเริ่มจากการตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูก่อนนะคะโดยที่ตีเนยให้อ่อนนุ่มสีของเนยเขาจะอ่อนลงแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราจะค่อยๆเทน้ำตาลทรายลงไปตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ5นาทีเกล็ดน้ำตาลจะเข้าไปตัดในเนื้อเนยทำให้เกิดช่องว่างที่อากาศจะสามารถเข้าไปอยู่ได้เมื่อนำเข้าไปอบฟองอากาศเหล่านั้นก็จะพองตัวทำให้เค้กฟูขึ้นเมื่อส่วนผสมเป็นครีมฟูและสีอ่อนลงแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะควรใช้เป็นไข่ไก่ที่อุณหภูมิห้องเวลาเอาไปผสมกับเนยที่ขึ้นฟูแล้วเนื้อจะได้นวลเนียนค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาค่อยๆใส่ไข่ไก่ทีละฟองลงไปในส่วนผสมแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราจะแบ่งแป้งในใจเป็น3ส่วนนมเป็น2ส่วนแล้วใส่สลับกันค่ะแล้วตีด้วยความเร็วต่ำไปจนกว่าจะได้เนื้อเค้กเนียนแบบนี้ค่ะการที่เราใส่แป้งสลับกับนมนะคะจะทำให้แป้งดูดซึมของเหลวได้ดีขึ้นแป้งไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วก็จะทำให้เนื้อเค้กของเราเนียนยิ่งขึ้นค่ะจากนั้นเทส่วนผสมเค้กลงพิมพ์ได้เลยเทแค่3/4ของพิมพ์นะคะเพราะเวลาอบเนื้อเค้กเขาจะได้มีพื้นที่สำหรับขึ้นฟูค่ะอย่าลืมเกลี่ยหน้าเค้กให้เรียบแล้วเคาะพิมพ์แรงๆเพื่อไล่ฟองอากาศใหญ่ๆออกไปค่ะเทน้ำร้อนลงในถาดรองอบเทคนิคนี้จะช่วยให้เนื้อเค้กที่อบเป็นเวลานานเนี่ยไม่เสียความชุ่มชื้นแล้วก็เนื้อเค้กไม่แห้งด้วยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบัตเตอร์เค้กของเรานำออกจากพิมพ์วางคว่ำไว้บนตะแกรงแบบนี้เลยค่ะดึงกระดาษไขออกหูยกลิ่นเนยนี่หอมทะลุกระดาษไขออกมาเลยค่ะเมื่อพักจนเค้กเย็นแล้วเรามาตัดชิมกันเลยดีกว่าดูสิคะหน้าตาดูดีมากเลยแถมหอมกลิ่นเนยสุดๆขอบอกว่าเนื้อเค้กเนียนนุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะสูตรที่3นะคะเป็นชิฟฟ่อนเค้กเป็นเนื้อเค้กที่เบาที่สุดในบรรดาเค้ก3ชนิดเลยค่ะเนื้อเค้กจะเนียนนุ่มแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำค่ะเพราะมีการใส่น้ำมันแทนการใช้เนยละลายทำให้เนื้อเค้กไม่หนักจนเกินไปค่ะวิธีทำนะคะเริ่มจากอุ่นเตาอบที่180องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็ปูกระดาษไขเฉพาะด้านล่างของพิมพ์นะคะเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะที่เราไม่ทาเนยด้านข้างพิมพ์ก็เพราะว่าไขมันที่อยู่ข้างพิมพ์เนี่ยจะทำให้เนื้อเค้กที่อบเสร็จแล้วหดตัวค่ะไข่ไก่ที่ต้องใช้เป็นไข่ไก่สดอุณหภูมิห้องนะคะการแยกไข่ต้องระวังไม่ให้มีไข่แดงปนเข้าไปกับไข่ขาวเลยนะคะเพราะว่าจะทำให้ไข่ขาวตีไม่ขึ้นฟูเท่าที่ควรค่ะเริ่มจากการตีส่วนผสมไข่แดงกับน้ำตาลทรายค่ะตีให้เข้ากันหลังจากนั้นจะใส่กลิ่นวานิลานมสดและก็น้ำมันที่จะทำให้เนื้อชิฟฟ่อนของเราชุ่มฉ่ำค่ะใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันใส่แป้งที่ร่อนไว้แล้วลงไปจากนั้นคนให้ส่วนผสมเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะมาเตรียมส่วนผสมไข่ขาวกันต่อค่ะบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยความเป็นกรดของมะนาวจะช่วยทำให้โฟมไข่ขาวของเราแข็งแรงขึ้นค่ะไข่ขาวนะคะประกอบไปด้วยน้ำแล้วก็โปรตีนค่ะการที่เราตีไข่ขาวกับน้ำตาลนะคะจะทำให้ฟองอากาศเข้าไปแล้วมันจะไปจับกับโปรตีนค่ะทำให้เนื้อไข่ขาวของเราเนี่ยฟูเบาขึ้นและการที่เราใส่น้ำตาลลงไปช้าๆนะคะจะช่วยให้น้ำตาลเนี่ยค่อยๆละลายแล้วก็ทำให้โฟมไข่ขาวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะเราจะตีเขาจนฟองอากาศละเอียดมากขึ้น
ไปจนถึงจุดที่เรียกว่า soft peak ลองยกหัวตีขึ้นจะเห็นว่าโฟมไข่ขาวตั้งยอดอ่อนแบบนี้ค่ะเน็ตแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะให้ค่อยๆตีแล้วก็หมั่นยกตะกร้อขึ้นมาเช็คค่ะว่าได้ซอฟต์พีคแล้วหรือยังเพราะว่าถ้าเกิดว่าตีนานเกินไปนะคะมันจะแยกฟองไข่ขาวแล้วก็จะแยกน้ำเนี่ยอยู่ข้างล่างไข่นะคะซึ่งเราไม่สามารถเอาไปทำเนื้อเค้กได้ค่ะจากนั้นแบ่งไข่ขาวประมาณครึ่งส่วนใส่ลงไปในไข่แดงใช้ตะกร้อคนให้เข้ากันไข่แดงของเราก็จะมีเนื้อที่เบาขึ้นค่ะหลังจากนั้นก็จะใส่ไข่ขาวทั้งหมดลงไปใช้พายางตัดตรงกลางตะล่อมส่วนผสมจากล่างขึ้นบนในขณะที่หมุนอ่างผสมไปด้วยนะคะที่สำคัญต้องทำให้เข้ากันให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ฟองอากาศยุบตัวค่ะเสร็จแล้วเทเนื้อเค้กใส่พิมพ์ได้เลยค่ะเทแค่ประมาณ 2/3 ของพิมพ์ก็พอนะคะใช้ไม้ปลายแหลมเกลี่ยเพื่อให้หน้าเค้กเรียบเนียนค่ะเคาะพิมพ์กับโต๊ะเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศหลังจากนั้นนำไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 24 นาทีค่ะนำเค้กออกจากเตาแล้วใช้มีดแซะข้างๆพิมพ์แบบนี้จากนั้นคว่ำเค้กออกจากพิมพ์ลอกกระดาษไขออกวางพักเค้กบนตะแกรงให้เขาเย็นสนิทค่ะแค่นี้เราก็จะได้ชิฟฟ่อนเค้กเนื้อนุ่มๆแบบนี้แล้วค่ะลองบีบดูจะเห็นว่าเนื้อสัมผัสนุ่มฟูดูเนียนละเอียดค่ะแต่ว่าก็ยังมีความชุ่มฉ่ำน่ากินสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเนื้อเค้กทั้ง3แบบค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเค้กแต่ละแบบเหมาะกับการแต่งหน้าแบบไหนค่ะสปอนเค้กเป็นเค้กที่มีเนื้อเบามีคุณสมบัติเหมือนฟองน้ำจึงเหมาะกับการเอามาแต่งหน้าด้วยของที่มีความชื้นสูงเช่นวิปปิ้งครีมหรือของเหลวอย่างแยมค่ะเค้กจะซึมซับดูดความชื้นเข้าไปโดยที่ไม่เสียรูปทรงสปอนเค้กจึงนิยมนำมาทำเลเยอร์เค้กหรือแยมโรลค่ะบัตเตอร์เค้กเป็นเค้กที่เนื้อแน่นจึงรับน้ำหนักได้มากเหมาะที่จะแต่งหน้าด้วยบัตเตอร์ครีมที่มีเนื้อค่อนข้างหนักในขณะที่ไม่เหมาะเลยที่จะแต่งด้วยสิ่งที่มีความชื้นสูงอย่างเช่นวิปปิ้งครีมเพราะบัตเตอร์เค้กมีความชุ่มฉ่ำอยู่แล้วการเพิ่มความชื้นที่หน้าเค้กเข้าไปอีกจะทำให้เนื้อเค้กของเราเละได้ค่ะสุดท้ายชิฟฟ่อนเค้กเป็นเค้กเนื้อเบาโครงสร้างอ่อนนุ่มจึงไม่นิยมนำมาแต่งอะไรเพิ่มอีกอย่างมากก็แค่บีบครีมสดลงไปเบาๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะหวังว่าสูตรเค้กที่เน็ตเอามาฝากนะคะเพื่อนๆจะชอบกันนะคะแล้วก็เน็ตแปะลิงก์สูตรไว้ข้างใต้คลิปนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่าทำไปแล้วเนี่ยติดขัดอะไรยังไงนะคะใส่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Cro.co ด้วยค่ะคราวหน้านะคะจะเป็นอะไรนะคะมารอดูกันนะคะ